สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู้หูสุคนนะคะพบกับไก่ที่สันกินแซ่บอีกคือเก่าพี่น้องค่ะมื้อนี้มากินย่ำมะม่วงค่ะมะม่วงกุ้งสดนะคะใส่ปูใส่กุ้งใส่หลายๆอย่างนะคะมีหอยแครงน้ำพี่น้องยำมะม่วงกุ้งสดปูสดนะคะแล้วก็มีหอยแครงน้ำพี่น้องค่ะมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอาดาราบ่ได้รับเชิญมาแล้วมาจ้าพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆนัวๆยั่วๆผักกับมิตรผักสลัดนี่แหละพี่น้องค่ะเสียสดดีเลยสดน้ำไหมล่ะอร่อยเวอร์ก็ลองสดแบบไข่มันจ้ะไข่ปูจับเอาพี่ซื้อแม่มันเก่าคือกับเขาเงื่อนมาที่ไหนก็จับหน่อยอร่อยไปดูดขาปูลูกสาวว่าแม่กินล่ำแม่กินล่ำอันเอาผักกลับอยู่บอกว่าสันบ่กลับตัวแม่แซ่บ
ครับก็จะกินย่างให้จักหน่อยมันได้ดูดได้จูบแล้วพี่น้องเนาะอร่อยเวอร์ปูก็ตัวใหญ่แบบกุ้งก็ใหญ่แบบไหนพี่น้องลูกไส้มาจอบมั้งแม่ใหญ่กินยังมันสั่นวะน้ำโคกบ่ะเอาปะไม่หรอกหน่วยเล็กเขามาหาหอยโคแรงกินเหือะอยู่อันนี้มันสิกินยากมาข้าวดิสติกมากงามๆบอกเบิร์ดพี่น้องกินแล้วก็ต้องค่อยระวังแบบยำมะม่วงรวมทะเลใส่มืออยู่เหมือนกันจ้ะอร่อยอร่อยแซ่บเบอร์
อมเม่นปักเกิดสิ่งที่เป็นแบบรักจะตายแล้วเนี่ยน้ำกันนัวทำน้ำโคกนะตบถ่ายพี่น้องแซ่บวิ่งเรามาเลยเดี๋ยวตะผ้าถ่ายกำนันต้องลองจังแรงเดี๋ยวพี่น้องแซ่บหลายเนาะค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะคลิปนี้จบเพียงแค่นี้คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อค่ะสวัสดีนะคะ